ก่อนไปดูคลิปฝากแอปหาเงินเขาวอลเล็ตด้วยนะสำหรับใครที่โหลดครั้งแรกแบบผมนะก็จะถอนให้ดูเลยละกันนะกดคำที่ถอนเลยนะก็กดไปเลยนะครับบอกเลยว่าถอนเนี่ยก็คือน้อยมากนะครับเห็นว่ากดถอนไปเลยครับโอเคก็รอการถอนแป๊บหนึ่งนะใส่เบอร์โทรศัพท์วอลเล็ตของเรานะครับผมว่าเราใช้เบอร์ไหนเราก็ใส่ไปเลยเราก็กดยืนยันการถอนเงินเข้าวอลเล็ตเลยครับผมแล้วก็กดไปเลยแล้วมันก็จะให้เรากดติ๊กถูกนะครับว่าเราไม่ใช่บอทนะครับแล้วก็กดไปโอเคนะพอเรายืนยันเสร็จแล้วเราก็กดนำไปใช้ได้เลยครับเพื่อกดยืนยันการถอนเงินครั้งแรกเรานะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละครับก็ใครที่อยากเล่นก็อยากโหลดก็ทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับก็ลองดูครับโหลดครั้งแรกถอนครั้งแรกได้แน่นอนครับ 100% ครับตัวนี้คือใส่โค้ดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดให้เหมือนเดิมดูคลิปต่อเลยครับ